ถ้า2คันนี้ราคาเดียวกัน Yamaha R1 หรือ Yamaha R6 คุณจะเล่นคันไหนดีสวัสดีครับ YouTube Channel D Big Bike นะครับหรือร้านที่เจริญยนต์ซื้อขายและเป็นรถ Big Bike มือ 2ตามสัญญาที่ให้กันไว้นะครับในคลิปที่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่คลิปล่าสุดแต่เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เอาเจ้าคันนี้มารีวิวให้ดูถ้าเอาเป็น EP คลิปนี้ก็เป็น EP 4แล้วล่ะแต่ผมไม่ได้แยกเป็น EP นะก็เป็นในเรื่องต่อกันมาแล้วกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่บอกว่ายังไม่เคยดูในคลิปก่อนๆนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเกี่ยวกับเจ้าคันนี้แล้วผมก็ให้คำสัญญาไว้ว่าจะมาทำให้ดูระหว่าง2คันนี้นะครับ Yamaha YZF R1 กับ Yamaha R6 มันต่างกันยังไงหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาโฉมใหม่มาเทียบขออนุญาตเอาโจทย์ที่คนพูดถึงกันมากที่สุดละกันจริงๆถ้าเป็นโจทย์ของรถใหม่ป้ายแดงนะครับเอาไงรถ0 โลแหละราคามันต่างกัน 200,000 ในโฉม Yamaha R1 ปัจจุบันนะครับตัวนี้เป็นโฉมก่อนปัจจุบันเริ่มใช้ตั้งแต่ปี 2012 แต่จริงๆหน้านี้หรือว่าที่เขาเรียก R1 หน้าเอเลี่ยนเนี่ยหน้าตาที่เป็น2ดวงเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ปี 09 ละแต่มันมีมาได้เชนในปี 2012 นะครับที่มี traction control มี slipper clutch มีหลายอย่างที่มันเพิ่มขึ้นมาซึ่งก็จะต่างกันออกไปนะครับแต่พอมาพูดในโจทย์ของรถใหม่คงไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกหลายคนว่างบถึงเล่น R1 ไปเลยหลายคนบอกโอเคราคาซอฟต์ลงมา 2-3 แสนกับแรงม้าที่น้อยลงมาหน่อยเล่น R6 ไปก็อยู่ที่งบนะครับอันนั้นของโจทย์ของรถใหม่แต่ผมว่าโจทย์รถใหม่มันคนละอารมณ์กันผมว่าถ้าเกิดคนที่อยู่หน้าโชว์รูมแล้วมันคงคิดไม่ยากแล้วครับถ้าเกิดระหว่างตัวรถใหม่ด้วยกันเองนะครับแต่มันมีโจทย์หนึ่งที่ต้องใช้คำว่าในตลาดรถมือสองทั้งเมืองไทยและต่างประเทศเมืองไทยอาจจะมีพอคุยกันบ้างแต่ถ้าเกิดไปอ่านในเว็บบอร์ดของ YZF ของเมืองนอกเนี่ยเถียงกันปัญหาโลกแตกเลยนะครับว่าเล่นรุ่นไหนดีระหว่าง Yamaha R6 YZF R6 โฉมปัจจุบันนะครับโมเดลปี 17-18 กับ Yamaha R1 ในปี 2012 ขึ้นมาหรือเอาง่ายโฉมตัวก่อนโฉมปัจจุบันแล้วกันโฉมก่อนปัจจุบันนะครับต้องใช้คำว่าราคาตลาดมือสองทั้งเมืองไทยและเมืองนอกใกล้เคียงกันมาก2คันนี้ถ้าเกิดเอาราคาณวันนี้ที่ผมถ่ายทำอยู่ราคาในตลาดมือสองอยู่ที่ประมาณ 400,000 XX ถึง 500,000 XX นะครับอยู่ที่ของแต่งอยู่ที่เลขมาอยู่ที่สภาพโดยรวมแต่ต้องใช้คำว่ามันอยู่ในเรนจ์ราคาเดียวกันมันอยู่ในราคาเรนจ์เดียวกันนะครับคนที่กำลังเล่นในตลาดมือสองเลยมานั่งคิดเอ๊ะยังไงดีราคาจ่ายเม็ดเงินเท่ากันเล่น R6 ได้ปีใหม่หรือเล่น R1 ปีเก่าหน่อยแต่ได้ R1 ดีผมมาดูในข้อเปรียบเทียบข้อแตกต่างในคลิปนี้ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันต่างกันยังไงทั้ง2คันนี้นะครับผมจะมาชี้ให้ดูเป็นจุดๆเลยนะครับว่าจริงๆอ่ะบางคนบอกว่าสเปคมันใกล้เคียงกันมันก็ไม่เชิงนะครับมันไม่เชิงมันมีตัวหนึ่งที่คันนี้มีจุดเด่นที่ดีกว่ากับอีกจุดหนึ่งที่คันนี้มีจุดเด่นที่ดีกว่าเหมือนเดิมนะครับสไตล์ผมจะไม่พูดว่าคันไหนดีกว่ากันให้ข้อมูลให้ทุกคนไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเองว่าโจทย์ของคุณเหมาะกับรถคันไหนนะครับซึ่ง2คันนี้บอกได้เลยว่ามันต่างกันจริงๆมันต่างจริงต่างกว่าคำว่า600 cc กับ 1,000 cc นะครับมันมีจุดที่มันต่างกันจริงๆเดี๋ยวผมทยอยพูดไปเรื่อยๆนะครับมาดูกันนะครับ2คันนี้เป็นสเปคที่ Yamaha Thailand เอาเข้ามาขายทั้งคู่นะครับเป็นรถศูนย์ทั้งคู่ก็ว่าง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสเปคที่เป็น Thailand spec ละกัน Thailand spec นะครับซึ่งมาดูใน R6 นี่ทราบกันดีนะครับ Yamaha YZF R6 เครื่องยนต์600 cc 4 สูบเรียงส่วน Yamaha R1 ก็ตามชื่อนะครับ R1 ก็คือเครื่องยนต์ 1,000 cc หรือเครื่องยนต์1 ลิตรบางคนบอกทำไม R15 ไม่ใช่เครื่องยนต์ 15,000 cc อันนั้นว่ากันไปนะครับ R15 นี่คือ150แต่ R1 คือ 1,000 cc R6 คือ600 cc นะครับบางคนถ้ามองกันที่โจทย์นี้ก็เอ้ยราคาเดียวกันก็เล่น R1 ไปเลยสิเล่น R1 ไปเลยสิมาดูกันว่าต่างกันยังไงจริงๆออปชั่นต่างที่บอกคล้ายใช้คำว่าคล้ายกันนะครับดีไซน์ขอไม่พูดแล้วกันดีไซน์ถ้าคนที่มองที่โจทย์เรื่องดีไซน์การออกแบบนะครับเอาง่ายชอบหน้าตาไหนเล่นอันนั้นไม่บอกว่าไหนสวยกว่ากันนะครับแต่โอเคตัวนี้มันก็เป็นดีไซน์ที่ใหม่กว่าและดีไซน์ R1 เนี่ยถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปในสมัยก่อนๆนะครับอยากจะบอกว่าในช่วง R1 กับ R6 ที่ผลิตออกมาพร้อมกัน R1 จะดูสวยสะดุดตามากกว่า R6 แบบเห็นได้ชัดในช่วงยุคของตัวโฉมตัวนี้ลงไปนะครับแต่ในยุคปัจจุบันโมเดลปีนี้เอาง่ายโมเดลรถใหม่ต้องใช้คำว่า R6 กับ R1 ใช้ดีไซน์ที่ต้องใช้คำว่าคล้ายกันมากต่างกันนิดนึงทำให้ความสวยเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่เหมือนในยุคเก่านะครับว่าเอ้ย R1 มันดูสวยกว่า R6 แบบ
ไม่ต้องคุยแหละมันเห็นได้ชัดนะครับแต่พอในยุคใหม่เนี่ยR6 R1 หน้าตาบางคนถ้าเกิดไม่ดูสติ๊กเกอร์บางทีแยกกันไม่ออกนะครับเพราะดีไซน์มันใช้กันใกล้เคียงกันจริงๆเพราะฉะนั้นดีไซน์ผมตัดไปแล้วกันเรื่องของออปชันนะครับจุดแรกเลยออปชันโดยรวมถ้าไม่คุยกันที่เครื่องยนต์นะครับ2คันนี้มีเรื่อง power mode สามารถปรับโหมดได้ทั้งคู่ A standard B พูดในคลิปที่แล้วก็คร่าวๆประมาณนี้ traction control มีทั้งคู่เหมือนกันประกับแฮนด์ซ้ายขวานะครับแทบจะยกกันมาเลยในฝั่งซ้ายนะครับส่วนในฝั่งขวา R6 มันดูโมเดิร์นขึ้นไปนิดนึงไอตัวปุ่ม switch off run นะครับหรือว่าปุ่ม start ดูเป็นตัวยุคใหม่หน่อยยุคใหม่กว่า R1 นะครับก็ไม่ใช่ประเด็นหรอกกับอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับคำว่า ABS หรือระบบ antiล้อล็อกนะครับเหยียบเบรกกระทันหันล้อล็อกเอียดหรือว่ามีการตัดคายของปั๊ม ABS นะครับในตัว Yamaha R6 ต้องใช้คำว่าเด่นกว่าตัวนี้ R6 มีระบบเบรก ABS เป็นพื้นฐานแล้วนะครับส่วนใน R1 โฉมนี้ยังไม่มีต้องเป็น R1 โฉมปัจจุบันนะครับถึงมีระบบเบรก ABS ก็คือ R1 หน้าเนี่ยถึงจะมี ABS นะครับแต่ R1 ตัวนี้ไม่มีบางคนเถียงขาดใจเลยนะบอกเฮ้ยตัวนี้เห็นซี่ที่ล้อเนี่ยมันคือ ABS แต่จริงๆไม่เสมอไปที่รถที่มีซี่จะต้องมี ABS นะครับ ACC ทั้งล้อหน้าและล้อหลังมันคือตัวเซ็นเซอร์จับความเร็วของล้อหน้าและล้อหลังเพื่อใช้ในการคำนวณการทำงานของ traction control และ ABS ดังนั้นคือการมีเซ็นเซอร์ไม่จำเป็นต้องมี ABS ก็ได้แต่ถามว่าทำไมตัวนี้ถึงมีเซ็นเซอร์เพราะรถมันมี traction control นะครับแต่โอเคมาดูในเรื่องระบบเบรกจริงๆก็แล้วแต่คนนะครับระบบ ABS เนี่ยก็ใช้งานทั่วไปไม่ค่อยได้ใช้แต่ส่วนใหญ่จะได้ใช้ตอนจังหวะที่เราเบรกกระทันหันและเบรกฉุกเฉินจริงๆนะครับก็อยู่ที่โจทย์แต่มาดูความเด่นของเบรกณตัว R6 เป็นปั๊มผมเรียกกันปั๊มดาว4พอร์ตครับปกตินะครับแต่มาดู R1 แม่เจ้าข้างหนึ่ง6พอร์ตนะครับปั๊มเบรก6พอร์ตนะครับซึ่งตัว R6 เป็นแค่4พอร์ต R1 2ข้างรวมกันปั๊มเบรกเวลาเรากำเบรกหน้านี่คือเบรกช่วยกันคือ12พอร์ตนะครับอลังการจริงๆเพราะฉะนั้นโอเคตัวนี้ไม่มีความเด่นในเรื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์ ABS ตัวนี้เด่นกว่าแต่ตัว R1 ได้เรื่องระบบเบรกไอติมนี่มาตามจากร้านเก่ามาร้านใหม่เลย R1 นี่ได้เรื่องตัวระบบแมคานิกหรือระบบปั๊มเบรกที่มันดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่คนชอบนะครับอยากได้ปั๊มเบรกใหญ่ๆแต่ไม่มี ABS กับปั๊มเบรกทั่วไปถามว่าจริงๆตัวนี้ไม่ใช่เบรกไม่อยู่นะมันก็เป็นเบรกไซส์มาตรฐานของรถทั่วไปแล้วล่ะเพียงแต่ไอตัวนี้มันเบรกล่างมันเวอร์เท่านั้นเองจุดของเครื่องยนต์เป็น slipper clutch ทั้งคู่นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยตัวนี้มี slipper clutch หน้าเอเลี่ยนตัวแรกเอาง่าย09ถึง11ไม่มี slipper นะครับรวมถึง R6 ไม่มี slipper นะครับแต่2คันนี้ก็คือมี slipper ทั้งคู่แล้วก็ผ่านไปนะครับแต่จุดที่ต้องใช้คำว่ามันต่างกันคือเรื่องของเสียงเครื่องยนต์ไม่ใช่600 cc กับ 1,000 cc เสียงมันต่างกันนะครับหลายคนจะทราบกันดีว่า Yamaha YZF R1 ตั้งแต่โฉมหน้าเอเลี่ยนปี09ขึ้นมาจะมีการใช้เครื่องยนต์ที่เป็นข้อเหวี่ยงพิสดารกว่าค่ายเพื่อนบ้านและค่ายอื่นนะครับคือการวางข้อเหวี่ยงแบบคอร์สเพนแคงชาร์ปหรือที่ Yamaha ใช้คำว่า CP4 นะครับมันต่างกับรถปกติยังไงการวางข้อเหวี่ยงอย่างที่ Yamaha เคลมไว้มันคือข้อเหวี่ยงองศาที่ลูกสูบแต่ละสูบ4สูบขึ้นลงเนี่ยจะเป็นองศาเดียวกับ V4 ของ Yamaha VMAX เลยก็คือเอาไงเสียงมันเป็นเสียงเครื่องหน้าตามันเป็นเครื่องยนต์4สูบเรียงแต่เสียงเครื่องมันเป็นเสียงเครื่อง V4 นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังสังเกตเสียงเครื่องนะครับมันจะเดินสะดุดหน่อยซึ่งต่างกับตัว R6 ที่ผมบอกนะครับเข้าใจว่า R6 ในยุคเนี้ยนึกว่าเป็น CP4 แต่เป็นเครื่องยนต์600 cc แต่นะตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ที่วางเข้าเหวี่ยงแบบรถปกติอยู่นะครับทำให้เสียงมันเลยเป็นเสียงที่ยังคงสมูทอยู่เหมือนรถปกตินะครับนี่คือเรื่องของเสียงนะครับซึ่งก็คุ้นหูกันอยู่แล้วเพียงแต่ตัวนี้มันก็เป็นเสียงที่พิสดารนะครับเอาไว้ขับมาเนี่ยถ้าเกิดคนไม่ดูรูปลักษณ์เนี่ยต้องเข้าใจว่าส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ามันเป็นเครื่องยนต์ V4 นะครับอาจจะนึกบางทีอาจจะนึกเป็นดูกติพันนิกาเล่ V4 หรืออาจจะเป็นพวกตระกูลอัลเฟเรียอะไรก็ว่าได้นะครับเพราะเสียงเครื่องเนี่ยใครเคยขับ VMAX อยู่มันเหมือนกันนะครับจังหวะการทำงานของเครื่องยนต์มันคือองศาเดียวกันเลยทำให้เสียงมันเป็นอย่างนี้นะมันจะสะดุดหน่อยแต่ถามว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ย
อยู่ที่สไตล์นะครับสไตล์4 สูบเรียงมันก็จะสมูทออกตัวแบบเนิบๆนิ่มๆไปนะครับแต่สไตล์ของ V4 ไม่ใช่ V4 Cross Pen Crankshaft หรือ CP4 เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบสะดุดหน่อยเวลาออกตัวจะกระตุกหน่อยแต่นิดนึงก็สไตล์เหมือนอารมณ์เหมือนพวกรถดูคติหรือพวกรถสไตล์รถสูบวีนะครับแต่นิดนึงไม่ใช่ประเด็นหรอกแต่เสียงเครื่องมันจะต่างกันอันนี้ก็คือเป็นโจทย์แล้วนะครับอยู่ที่คนชอบแล้วว่าชอบเสียงเครื่องสไตล์ไหนอารมณ์นี้หรือว่า4 สูบเรียงของรถปกตินะครับที่ต่างกันมาดูกันต่อที่โมเดลนะครับหน้าตารูปร่างเนี่ยต้องใช้คำว่าไซส์เดียวกันเลยแต่ถ้ามาดูกันที่น้ำหนักจริงๆเนี่ยน้ำหนักจริงตัวนี้น้ำหนักโดยรวมยังอยู่ประมาณ200เศษหน่วยนะครับน้ำหนักแบบรวมของเหลวอะไรเป็นเศษนะอยู่ประมาณ200เศษหน่วยไม่ถึง210แต่ในตัว Yamaha R6 น้ำหนักโดยรวมไม่ถึง200กิโลกรัมนะครับน้ำหนักรวมของเหลวรู้สึกผมเห็นในสเปคอยู่ประมาณ190บวกลบนะครับกิโลกรัมเท่านั้นเบากว่าเจ้านี่เกือบ20กิโลได้ขับนี่ก็รู้สึกได้ถึงความเบานะครับ R6 นี่มันเบาจริงๆทำให้หลายคนเนี่ยแซวมาว่าR6 เนี่ยการขับขี่สไตล์คล้ายตัวพันแต่น้ำหนักได้เท่ากับพวก600มันก็เป็นจุดเด่นที่ต้องใช้คำว่าจุดเด่นของตัว R6 มันก็เด่นเรื่องน้ำหนักกว่านะครับแต่จริงในคลาสของรถสปอร์ตทั่วไปเนี่ย200นิด200เซนหน่วยก็ถือว่าโคตรเบาแล้วต้องใช้คำว่าโคตรเบาเลยนะครับเพราะว่าโดยปกติรถทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเอาง่ายรถ Naked Bike ที่เราเห็นกันบนท้องถนนทั่วไปนะครับน้ำหนักจะอยู่ประมาณ220อัพ220บวกหมดนะครับก็คือบางคันนี่ล่อไป200กลางได้ซ้ำนั่นคือรถปกติของ Big Bike นะครับทำให้น้ำหนักโดยรวมเนี่ยจริงๆมองไอ้นี่มันเลยดูหนักนะครับแต่จริงๆก็คือมันไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่โอเคถ้าเกิดเทียบกันก็รู้สึกถึงความเบาของเจ้านี่นะครับก็คือเด่นเรื่องน้ำหนักมากกว่าต่อมาดูกันทั่วไปนะครับจริงๆถามว่าทำไมน้ำหนักมันถึงเบาสังเกตว่า2คันนี้เอาว่าออปชันนี่เหมือนกันนะครับได้โครงอลูมิเนียมทั้งคู่ตัวเฟรมแชสซีเป็นอลูมิเนียมทั้งคู่นะครับเอาว่าอีก 20-30 ปีเฟรมก็ไม่มีคำว่าผุนะครับรถยุคเก่าๆนี่บางทีเหล็กมันมีผุนะครับแต่อลูมิเนียมมันไม่มีสนิมขึ้นก็ข้อดีของรถสปอร์ตคือมันได้เรื่องความเบาแล้วก็ไม่ผุนะครับในเฟรมรถอลูมิเนียมนะครับต่อมาดูในจุดต่อมานะครับคำว่าเฟรมอลูมิเนียมนอกจากเฟรมไม่พอ Yamaha R6 สังเกตถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันก็เป็นอลูมิเนียมเช่นกันเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องอีก10 ปีน้ำมันกินถังไอสารเคลือบถังหมดสภาพสนิมขึ้นโดนน้ำมันกัดหรืออะไรก็ว่าไปคือเอาง่ายสนิมขึ้นในถังตัว R6 ก็จะไม่มีแต่นะ R1 ยังคงเป็นถังที่เป็นถังเหล็กอยู่นะครับถังเป็นถังเหล็กอยู่ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแหละมันก็โดยประมาณนะครับพูดถึงเรื่องน้ำหนักแล้วนะครับพูดถึงโอเคทั่วไปวัสดุละผมคอมให้ดูเลยแล้วกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับเริ่มจาก R6 ก่อนคลิปที่แล้วก็คอมให้ดูแล้วนะครับคลิปนี้คอมให้ดูอีกรอบหนึ่งสังเกตว่าพอผมตั้งรถตรงขึ้นมาความสูงนี่อยู่ที่ปลายเท้านะครับความหมอบอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าหมอบใช้ได้หมอบระดับหนึ่งเลยแต่หมอบผมว่ายังสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้นะที่ผมทำคลิปไปล่าสุด Royal Enfield นะครับ อันนั้นหมอบกว่านี้แต่นี่ก็ถือว่าหมอบนะถือว่าหมอบเลยแหละต่อมาคอม R1 นะครับ Yamaha R1 อยากบอกว่ารู้สึกเตี้ยกว่าเยอะ ใช้คำว่าเตี้ยกว่าเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเมื่อกี้คนที่สังเกตตำแหน่งขาผมดีๆผมขึ้นมาคอม R1 เนี่ยอุ้มเท้าถึงพื้นทั้งสองข้างนะครับแต่ตัว R6 ปลายเท้านะครับนั่นแปลว่าณตัวความสูงของเบาะ R1 เตี้ยกว่า R6 นะครับหมอบใกล้เคียงกันหมอบต้องใช้คำว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ถามว่าณตัวส่วนสูงผม168เนี่ยคอม R1 เกือบเต็มเท้านะครับไม่เต็มแล้วส้นไม่ถึงนะครับแต่ถ้า R6 ก็คือใช้คำว่าขย่มเลยสังเกตว่าเมื่อกี้ผมขึ้นลองมือหนึ่งไม่ว่างนะครับมือหนึ่งประคองรถตั้งรถให้ตรงรู้สึก R1 จะทำได้ง่ายกว่า R6 ด้วยความที่ว่า R6 ขาเราไม่มั่นคงเท่า R1 นะครับเพราะขา R6 มันจะเขย่งหน่อยอันนี้คือเรื่องความสูงนะครับซึ่งต่อมานะครับมาดูอีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้คำว่าเป็นข้อแตกต่างทำให้ฟีลลิ่งการขับขี่มันต่างกันนะครับ R6 ตัวนี้มี Quick Shifter แล้วก็จริงๆในรถมาตรฐานของรถยุคปี 17-18 เนี่ยผมว่าสปอร์ตพันทุกตัวมันมี Quick Shifter ติดมาจากโรงงานแล้วแหละแต่ในยุคช่วงปี 2010 นิดๆ 2010 ต้นๆตัวนี้ยังไม่มีนะครับก็ทำให้ตัว R6 มีมาจากโรงงานแต่ตัวนี้ถามว่าเป็นประเด็นไหมติดเพิ่มได้ติดเพิ่มภายหลังได้นะครับไม่ได้ซีเรียส
กับอีกจุดหนึ่งถ้าเป็นสเปคเมืองไทยนะครับที่ผมสังเกตเลยนะ R6 ได้กุญแจชิปที่เป็น Immobilizer นะครับส่วน R1 ยังเป็นกุญแจดอกปกติอยู่ถามว่าเรื่องชิปไม่ชิปเนี่ยข้อดีข้อเสียผมว่ามันต่างกันนะครับชิปก็ระดับหนึ่งแต่ถามว่าป้องกันการโดนขโมยได้ 100% ไหมก็ไม่ขนาดนั้นอุ๊ยตกทางนี้ดังนั้นยกรถขึ้นกระบะไปมันก็หายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบางทีอย่าไปหวั่นใจว่ามีกุญแจชิปแล้วเราเมินหรือว่ามองข้ามการป้องกันการรถหายนะครับบางทีนะอุปสรรคการรถหายเนี่ยนะตัวกุญแจไม่มีเรารู้ว่ากุญแจเราไม่มีชิปนะครับทำให้บางทีเราซื้อล็อกดิสหรืออะไรมาเพิ่มก็อย่าไปไว้ใจขนาดนั้นคือโอเคทั้งนี้นั้นคำว่ากุญแจชิปคืออะไร R1 ดอกกุญแจที่เป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราเอาไปร้านปั๊มกุญแจทั่วไป70 บาทเราปั๊มแล้วเราก็เอามาขันสตาร์ทได้เลยแต่ในตัวกุญแจที่มีระบบ Immobilizer หรือกุญแจชิปเนี่ยนอกจากกัดดอกแล้วบิดออนได้ไฟมาแต่ Ignition ไม่จุดระเบิดนะครับก็คือตัวกล่อง ECU จะอ่านสัญญาณชิปสัญญาณข้างในด้วยถ้าเกิดไม่มีชิปที่ตรงค่าตรงกันรถก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถยกขึ้นกระบะได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นก็อันนี้อยู่ที่โจทย์แต่เพียงแต่อิโมก็จะปั๊มแพงหน่อยไอ้นี่ปั๊มถ้าเกิดโอเคร้านในห้างอาจจะ100 กว่าบาท100-200ร้านทั่วไปก็หลัก10นะครับแต่ตัวนี้ปั๊มทีหลักพันแน่นอนอันนี้ก็เป็นโจทย์นะครับสรุปเลยแล้วกันเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้บอกว่าขั้นไหนดีกว่ากันเงินในกระเป๋าตังค์คุณอยู่ที่โจทย์ละในงบที่400,000 กว่าบาท 500,000ราคามันใกล้เคียงกันมากแทบจะเรียกว่าแลกกันได้เลยอ่ะคุณจะเล่นคันไหนในโจทย์ถ้ามองกันเรื่องของเทคโนโลยีของรถปัจจุบันนะครับอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอะไรมากมายสังเกตว่า R6 ค่อนข้างเด่นกว่าเยอะพอสมควรเมื่อเทียบกับตัวนี้นะครับแต่จริงๆถ้าเกิดบางคนบอกว่าเทียบ R1 ด้วยกันเองอ่ะมันไม่ต้องคิดเลยนะครับ R1 มันเด่นกว่าพอสมควรอยู่แล้วในตัว R1 โฉมปัจจุบันที่หน้าอย่างนี้นะครับเพราะว่าไอ้นั่นมีทั้งจอสีอะไรคือ R1 อ่ะมันแพงกว่า 2-3 แสนนะครับระบบมันต้องเหนือกว่าตัวนี้อยู่แล้วแต่พอมาพูดในโจทย์ที่ราคามือ2ใช้คำว่ามือ2ตลาดมือ2มันใกล้เคียงกันระหว่าง2อันนี้นะครับและยิ่งมือ2เนี่ยมันต้องดูกันที่สภาพอีกนึงแต่โอเคในโจทย์ที่สภาพใกล้เคียงกันหรือว่าราคาเดียวกันเนี่ยณตัว R6 จะได้รถที่ปีใหม่กว่าเยอะพอสมควร R1 อาจจะเก่ากว่าแก่กว่าประมาณ 2-3 ปีนะครับ4 ปีก็เลยก็ว่าได้สำหรับ R1 โฉมนี้นะครับโจทย์มันก็จะต่างกันถ้าเกิดโอเคหารถที่สภาพดีรถใสๆอยู่ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดรถที่มันสภาพแย่ลงมานิดนึงหรือว่าราคาถูกไปมันก็อีกช้อยนึงนะครับก็ง่ายเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ระบบไฟหรือออปชั่น R6 ในโฉมนี้เด่นกว่าแต่ถ้าพูดถึงความสุดความซุปเปอร์เด็กแนวความสุดคืออะไร R1 มันแรงกว่า R6 อยู่แล้วอย่ามาบอกว่า R6 แรงกว่า R1 เพียงแต่โอเคการโจทย์การใช้งานถ้าพูดถึงในเมืองนะครับความเร็ว0ไม่เกิน100อาจจะไม่หนีกันเท่าไหร่แต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดอารมณ์วิ่งไฮเวย์เอาความเร็ว100 กว่า120 130 140ไม่สนับสนุนให้คนขับรถเร็วนะครับแต่เหมือนเดิมพูดเผื่อไว้อารมณ์วิ่งต่างจังหวัดแล้วกัน R1 ยังไงทำได้ดีกว่า R6 อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคำว่า1 ลิตร 1,000 ซีซีเนี่ยรอบเนี่ยเอาง่ายๆกำลังมันเหลือโดยที่คุณแทบไม่ต้องแต่งเลยแต่ R6 อาจจะสักพักหนึ่งอาจจะรู้สึกสุดมือแล้วอาจจะต้องมีขยับเป็น R1 อันนั้นว่ากันไปอีกเรื่องนึงนะครับแต่ถามว่า R1 ไม่มีแรงไปกว่านี้นะครับจะบอกว่าจะเป็น R2 ที่เป็นเครื่อง 2,000 มันไม่มีปัจจุบันยังไม่มี R1 นี่คืออยู่ที่สุดแล้วนะครับกับคำว่าเด็กแนวที่ผมทิ้งท้ายว่าอะไรอารมณ์ถ้าเกิดคนที่บอกเคยขับ4 สูบเรียงเบื่อแล้วเสียงนี้รถยนต์ก็เสียงอย่างนี้ R6 ก็ยังคงเป็นเสียงอย่างนั้นอยู่ อย่างนั้นที่ผมว่านะครับแต่คำว่า R1 ในโฉมปี 09 ขึ้นมามันได้คำว่า Cross Pain Crankshaft เสียงมันแนวกว่าและเป็นเอกลักษณ์ที่เด่นกว่าพอสมควรนะครับก็เสียงอารมณ์นี้ก็ยังคงใช้ถึงยุคปัจจุบันนะครับใช้ถึงยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ที่โจทย์แล้วนะครับว่าจะชอบแนวไหนหนูเดินผ่านกล้องหลายรอบแล้วอะเห็นเปล่า ยิ้มอีก นั่นแหละผมเลยทิ้งท้ายไว้เลยนะครับต้องการความสุดตีนสุดมือเล่น R1 ไปแต่เอาเลยแต่ถ้าบอกว่าต้องการว่าไม่ต้องกำลังหวือหวามากเพราะเราใช้รถในเมืองนะครับต่างจังหวัดก็ออกได้แต่เทียบกันจริงถ้าเกิดเทียบกับโตพันยังไงย่ำแรงกว่าแต่วิ่งในเมือง R6 ก็เป็นโจทย์ที่ดีพอสมควรเลยนะครับวันนี้ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ใครอยากเสริมในจุดไหนเหมือนเดิมเพิ่มเข้ามาใต้คอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ
วันนี้พูดเรื่องราวโดยประมาณขอบคุณมากที่ติดตามกันถึงจุดนี้นะครับถ้าผมขาดตกอะไรเสริมเข้ามาใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับโอเคไงวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับโอเคขอบคุณมากครับขับขี่ปลอดภัยครับสวัสดีครับ